วัสดีครับผมเดียร้านประตูเมืองแอนติกนะครับเช้าวันนี้นะครับมีลูกค้าครับเอาเหรียญดอลลาร์นะครับมาขายให้กับผมถึงหน้าบ้านนะครับจำนวน3เหรียญนะครับนะครับจะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญดอลลาร์นะครับเหรียญแบบนี้นะครับสภาพดีๆไม่ขัดไม่ล้างไม่จำรุดนะครับไม่เชื่อมบ่วงไม่เจาะรูผมรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 บาทนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีเหรียญแบบนี้และสนใจจะขายถ่ายภาพชัดๆส่งมาให้ผมดูได้เลยนะครับรับซื้อไม่จำกัดจำนวนนะครับสังเกตดูด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับและด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับและต้องเป็นเหรียญเนื้อเงินแท้นะครับนะครับรับซื้อไม่จำกัดจำนวนนะครับ